ปริศนาเครื่องบินแบรนด์ดังเหตุร้ายแรงบ่อยทั่วโลกจากกรณีเหตุระทึกส่งท้ายปีเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง737-800ผลิตจากสหรัฐสายการบินโลคอสเชจูแอร์เที่ยวบิน2216ของเกาหลีใต้บินจากไทยมีผู้โดยสารและลูกเรือ181รายเกิดเหตุตกสนามบินนานาชาติมูอันเกาหลีใต้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต179รายในจำนวนนี้มีชาวไทย2รายและมีผู้รอดชีวิตชาติอื่น2รายนั้นพบความผิดปกติหลายประการที่ควรมาถอดรหัสลำดับเรื่องแปลกนี้เวลา 8:54 นาทีตามเวลาท้องถิ่นเที่ยวบินนี้เริ่มบินเข้าใกล้สนามบินนานาชาติมูอันได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่รันเวย์1ทัศนวิสัยท้องฟ้าแจ่มใสเป็นปกติเวลา 8:57 นาทีหอควบคุมการบินได้ออกคำเตือนให้นักบินระวังอันตรายจากสัตว์ป่านกชนที่อาจเกิดขึ้นได้แม้ช่วงนี้อากาศจะหนาวเย็นไม่ค่อยพบฝูงนกบริเวณใกล้เคียงสนามบินก็ตามเวลา 8:59 นาทีนักบินประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินรายงานว่ามีนกชนเครื่องบินและขอบินกลับลงจอดสนามบินอีกครั้งเวลา 9 นาฬิกาเที่ยวบินนี้กลับเข้าสู่รันเวย์แต่เลยออกจากเส้นทางขณะพยายามลงจอดทำให้เบี่ยงเบนจากเส้นทางที่คาดไว้จึงบินเชิดหัวขึ้นและเลี้ยวยูเทิร์นกลับมาเวลา 9:01 นาทีเที่ยวบินพยายามลงจอดอีกครั้งแต่คราวนี้จากทิศทางตรงข้ามเดิมโดยได้รับอนุญาตให้ลงจอดบนรันเวย์ 19 เวลา 9:02 นาทีเที่ยวบินลงจอดโดยคว่ำหน้าล้อลงจอดไม่กางออกมาที่ระยะ1 ใน 3ของรันเวย์ยาว 2,800 เมตรลำตัวเครื่องบินด้านล่างถลายไปกับพื้นเกิดประกายไฟจากนั้นชนเข้ากับเครื่องติดตามตำแหน่งและกำแพงด้านนอกสนามบินเกิดการระเบิดขนาดใหญ่ไฟลุกไหม้ต่อมาเครื่องบินโดยสารโบอิ้งอีกลำหนึ่งของสายการบินเกาหลีใต้เดียวกันประสบปัญหาที่ล้อลงจอดไม่กางเหมือนเดิมต้องบินกลับสนามบินต้นทางในวันเวลาไล่เลี่ยกับที่เกิดเหตุในเกาหลีใต้นั้นเครื่องบินโบอิ้ง737-800ผลิตจากสหรัฐสายการบินรอยัลดัตแอร์ไลน์เบี่ยงเบนตกออกไปจากรันเวย์สนามบินในประเทศนอร์เวย์ย้อนไปกรกฎาคม 2567 บริษัทโบอิ้งยอมจ่ายค่าปรับ $243.6 ล้านหรือราว 7,500 ล้านบาทให้กับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐแลกกับการไม่ต้องขึ้นศาลเหตุเครื่องบินโดยสารรุ่น 737 MAX ตกในอินโดนีเซียและเอธิโอเปียบริษัทยอมรับสารภาพในความผิดฐานฉ้อโกงหลอกลวงต่อองค์การบริหารการบินแห่งสหรัฐ FAA ว่าระบบช่วยควบคุมการบินอัตโนมัติ MCAS มีความปลอดภัยรุ่นนี้จึงยุติการใช้ทั่วโลกไปแล้วล่าสุดสำนักงานใหญ่ตอบสนองอุบัติเหตุกลางเกาหลีใต้ระบุว่าเครื่องบินโดยสารโบอิ้งลำที่ตกน่าจะมีระยะห่างเพียงพอที่จะลงจอดได้อย่างปลอดภัยแม้ว่าระดับความสูงในขณะที่ลงจอดจะยังไม่ชัดเจนก็ตามแต่อ้างว่าไม่มีเวลาเพียงพอในการฉีดพ่นโฟมบนรันเวย์เนื่องจากการลงจอดฉุกเฉินเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่หัวหน้าฝ่ายสอบสวนบอกไปอีกทางว่ากฎระเบียบการฉีดพ่นโฟมถูกยกเลิกไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากข้อกังวลด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุการบินและรถไฟของเกาหลีใต้หรือ ARAIB ระบุว่าเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน FDR และเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน CVR บนเที่ยวบินนี้ได้รับความเสียหายบางส่วนและอาจต้องส่งอุปกรณ์ทั้ง2ชิ้นนี้ไปที่สหรัฐเพื่อให้คณะกรรมการความปลอดภัยด้านการขนส่งแห่งชาติ NTSB ถอดรหัสซึ่งอาจต้องใช้เวลานานถึง6 เดือนเหตุผลพิลึกคือต้องมีคำสั่งศาลสหรัฐอนุญาตให้ลบข้อมูลออกจากเครื่องบันทึกการบินหากไม่มีคำสั่งศาลจะไม่สามารถรับข้อมูลดังกล่าวมาได้กลิ่นทะแม่งหลายปมปริศนานี้คงหายเงียบไปกับสายลมและการเวลาเหมือนเดิมนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป